ตลอด 15-20 ปีในระบบโรงเรียนพวกเราเรียนทั้งตรีโกณมิติแคลคูลัสประวัติศาสตร์โลกหรือท่องตารางธาตุแต่กลับไม่มีวิชาไหนเลยที่สอนเราตรงๆว่าหาเงินมาแล้วต้องเก็บยังไงจัดการหนี้สินแบบไหนหรือลงทุนอย่างไรไม่ให้เจ๊งจนหมดตัวพอเข้าสู่วัยทำงานเราจึงกลายเป็นผู้ใหญ่ที่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่ทำงานเหนื่อยสายตัวแทบขาดตลอด30 วันแต่พอสิ้นเดือนเงินกลับหายวับไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่รู้จบหลายคนพยายามแก้ด้วยการทำงานหนักขึ้นหวังว่าถ้าเงินเดือนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างก็คงสบายเองแต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือยิ่งรายได้โตรายจ่ายกลับโตแซงหน้าเสมอเพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณหาได้แต่อยู่ที่ระบบความคิดทางการเงินในหัวของคุณต่างหากวันนี้ผมจะพาทุกคนไปแกะรอยสมการความมั่งคั่งจากหนังสือการเงินเล่มสำคัญที่รวบรวมทั้งหลักวิชาชีพของนักวางแผนการเงินระดับสากลหรือ CFP ผสานกับจิตวิทยาความสำเร็จระดับโลกของ Napoleon Hill ในหนังสือที่มีชื่อว่าสมุดพกเศรษฐี Millionaire Pocketbook โดยโค้ชนิพาพันธ์ภูลเสถียรทรัพย์ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดวงจรอุบาททางการเงินแล้วสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนี่คือ 5 บทเรียนเปลี่ยนชีวิตที่โรงเรียนไม่เคยสอนคุณครับบทเรียนแรกการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่แท้จริงคนส่วนใหญ่มักบอกตัวเองว่าอยากรวยหรืออยากมีอิสรภาพทางการเงินแต่ในทางจิตวิทยาคำว่าอยากรวยเป็นเป้าหมายที่เบาวิวและไม่มีพลังขับเคลื่อนในสมองเลยเพราะจิตใต้สำนึกของมนุษย์ตอบสนองต่อภาพที่ชัดเจนไม่ใช่นามธรรมในหนังสือสมุดพกเศรษฐีได้วางหลักการตั้งเป้าหมายแบบ Smart Financial Goals แต่สิ่งที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นคือการตั้งคำถาม 4 มิติเพื่อขุดลึกถึงจิตใจข้อแรกเป้าหมายทางการเงินของคุณคืออะไรต้องระบุตัวเลขให้ชัดเช่น5 ล้านบาทข้อ2คุณอยากได้เป้าหมายนี้ไปเพื่ออะไรข้อ3ทำไมคุณถึงอยากได้สิ่งนี้จริงๆและข้อ4เป้าหมายนี้มีความสำคัญต่อชีวิตและคนที่คุณรักอย่างไรเมื่อคุณตอบคำถามลึกลงไปถึงข้อสุดท้ายเป้าหมายทางการเงินจะไม่ใช่แค่เรื่องของความโลภแต่มันจะกลายเป็นพันธกิจชีวิตเช่นคุณต้องการเงิน5 ล้านบาทไม่ใช่เพื่อไปอวดใครแต่เพื่อเป็นหลักประกันว่าหากวันหนึ่งเกิดวิกฤตสุขภาพพ่อแม่หรือลูกของคุณจะได้รับการรักษาที่ดีที่สุดโดยที่คุณไม่ต้องก้มหัวขอร้องใครพลังใจตรงนี้แหละครับที่จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้เวลาต้องตัดใจจากกิเลสระยะสั้นบทเรียนที่2จิตวิทยาและ mindset ของเศรษฐีคุณเคยได้ยินคำว่าบัตรเครดิตทำให้สมองชาไหมครับเมื่อเราจ่ายเงินสดสมองส่วนรับรู้ความเจ็บปวดจะทำงานทันทีเพราะเราเห็นเงินลอยออกจากกระเป๋าไปจริงๆแต่เมื่อเราแตะบัตรเครดิตหรือสแกนจ่ายสมองจะไม่รู้สึกถึงความสูญเสียในวินาทีนั้นกระบวนการนี้ทำให้เกิดภาพลวงตาทางการเงินและนำไปสู่หนี้บริโภคที่พอกพูนเศรษฐีตัวจริงเข้าใจกลไกนี้ดีพวกเขาจึงไม่ตกเป็นทาสของความสะดวกสบายชั่วคราวกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดที่คนรวยทำเหมือนกันทุกคนคือ pay yourself first หรือการจ่ายให้ตัวเองก่อนคนทั่วไปมักใช้สมการรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออมซึ่งผลลัพธ์มักจะลงเอยด้วยศูนย์หรือติดลบแต่คนที่มี mindset มหาเศรษฐีจะใช้สมการรายได้ลบเงินออมและเงินลงทุนเท่ากับรายจ่ายพวกเขากล้าตัดเงิน 10-20% ไปใส่ในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนทันทีตั้งแต่วันแรกที่เงินเดือนเข้าแล้วบังคับตัวเองให้ใช้ชีวิตอยู่รอดอย่างสบายใจด้วยเงินก้อนที่เหลือและที่สำคัญมนุษย์เงินเดือนทุกคนก็รวยได้หากคุณเลิกมองเงินเดือนเป็นเพียงเงินยังชีพแต่มองมันเป็นกระแสเงินสดตั้งต้นในการส่งไปทำงานแทนคุณบทเรียนที่3การตรวจสุขภาพทางการเงินและงบดุลชีวิตก่อนจะจ่ายยาหมอยังต้องตรวจเลือดและวัดความดันเรื่องเงินก็เช่นเดียวกันครับคุณจะไปลงทุนหรือกู้เงินไม่ได้เลยถ้ายังไม่เคยตรวจสุขภาพการเงินของตัวเองในสมุดพกเศรษฐีได้แบ่งการตรวจเช็คออกเป็น2เสาหลักเสาแรกคืองบกระแสเงินสดหรือ cash flow เพื่อดูว่าในแต่ละเดือนเลือดทางการเงินของคุณไหลเวียนดีไหมมีเงินสดเหลือเป็นบวกหรือกำลังไหลออกจนขาดสภาพคล่องเสาที่2คืองบดุลส่วนบุคคลเพื่อคำนวณความมั่งคั่งสุทธิหรือ net worth สูตรคือสินทรัพย์ทั้งหมดลบด้วยหนี้สินทั้งหมดคนจำนวนมากขับรถหรูอยู่บ้านหลังใหญ่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแต่พอนำสินทรัพย์มาลบหนี้สินกลับพบว่าความมั่งคั่งสุทธิติดลบนั่นแปลว่าพวกเขากำลังรวยแต่เปลือกในขณะที่คนรวยเงียบๆอาจขับรถธรรมดาแต่มีเงินในกองทุนมีหุ้นปันผลมีอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างค่าเช่าจนความมั่งคั่งสุทธิเป็นบวกมหาศาลการเห็นตัวเลข net worth ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ทางการเงินบทเรียนที่4เครื่องมือทางการเงินและการลงทุนอย่างไรไม่ให้เจ๊งเมื่อคุณเริ่มมีเงินออมปัญหาต่อไปของคนยุคนี้คือความใจร้อนเราอยู่ในยุคที่เห็นคนอื่นอวดกำไรในโซเชียลมีเดียจนเกิดความกลัวตกรถ
หรือ FOMO กระโดดเข้าไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจและลงเอยด้วยความเสียหายหลักคิดของนักวางแผนการเงิน CFP สอนไว้อย่างชัดเจนว่าพีระมิดทางการเงินต้องสร้างจากฐานรากเสมอฐานล่างสุดคือสภาพคล่องฉุกเฉิน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนรวมกับการโอนย้ายความเสี่ยงผ่านประกันสุขภาพและอุบัติเหตุเพื่อไม่ให้เวลาเกิดวิกฤตคุณต้องไปแคะเงินลงทุนระยะยาวออกมาใช้เมื่อฐานรากแข็งแรงจึงค่อยขยับไปสู่ชั้นการลงทุนเพื่อการเติบโตเช่นกองทุนรวมหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์หัวใจสำคัญของการลงทุนไม่ใช่การเดาทิศทางตลาดแต่คือ asset allocation หรือการกระจายความเสี่ยงและการปล่อยให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงานสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ไม่ใช่การหาทางทำกำไรให้ได้เร็วที่สุดแต่คือการเรียนรู้วิธีไม่ให้เจ๊งและเอาชีวิตรอดในตลาดให้ได้นานที่สุดต่างหากบทเรียนที่ 5 ปิดช่องว่างความรู้ด้วยการลงมือทำทันทีความรู้ทางการเงินทั้งหมดจะไม่มีความหมายเลยถ้ามันอยู่แค่ในความคิดในหนังสือสมุดพกเศรษฐีได้เน้นย้ำถึงหลักการ eat that frog หรือกินกบตัวนั้นซะงานที่ยากที่สุดน่าเบื่อที่สุดแต่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีทรัพย์สินการโทรเจรจาปรับโครงสร้างหนี้หรือการตั้งระบบตัดเงินออมอัตโนมัติจงลงมือทำมันเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าอย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะทุกวินาทีที่คุณเลื่อนการจัดการเงินออกไปคุณกำลังจ่ายค่าเสียโอกาสอันมหาศาลให้กับเวลาและเงินเฟ้อสรุปแล้วความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือการที่คุณต้องเกิดมาในตระกูลร่ำรวยแต่มันคือทักษะชีวิตที่มีระบบระเบียบมีหลักคิดที่ถูกต้องและทุกคนสามารถฝึกฝนได้ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการหาเงินรู้สึกมืดแปดด้านไม่รู้จะเริ่มต้นวางแผนชีวิตจากตรงไหนหรืออยากมีเข็มทิศทางการเงินที่ถูกต้องเลิกเดาทางแบบผิดๆถูกๆผมอยากแนะนำให้คุณหาหนังสือสมุดพกเศรษฐีเล่มนี้มาอ่านดูครับความพิเศษของเล่มนี้คือมันไม่ได้มีแค่ทฤษฎีให้อ่านแต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสมุดพกประจำตัวที่มีแบบฝึกหัดมีตารางตรวจสุขภาพการเงินและมีวิดีโอบุ๊กแนบมาให้คุณได้สแกนเรียนรู้แบบเห็นภาพจริงไปพร้อมกันมันคือคู่มือการเงินสามัญประจำบ้านที่โรงเรียนไม่เคยสอนแต่ชีวิตจริงบังคับให้เราต้องรู้ราคาหนังสือเล่มนี้เพียงหลักร้อยแต่ความรู้และระบบที่คุณจะได้จะช่วยปกป้องเงินหลักแสนหลักล้านในอนาคตของคุณได้อย่างแน่นอนครับใครที่สนใจอยากเริ่มเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของตัวเองตั้งแต่วันนี้สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในตะกร้าหรือพิกัดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขบนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินครับสวัสดีครับ